ายุโซนร้อนซันปาได้อ่อนกำลังลงเป็น Depression และเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในวันนี้คาดว่าจะสลายตัวในวันนี้21ตุลาคมช่วงเช้าวันนี้เริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมระลอกใหม่ทำให้ประเทศไทยตอนบนเริ่มมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมในวันนี้จึงมีแนวปะทะอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าและเกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะภาคเหนือฝั่งตะวันตกทิศทางของฝนในวันนี้จะเพิ่มมากกว่าเมื่อวานและแนวโน้มในวันที่21ตุลาคมไปจนถึงประมาณวันที่15ตุลาคมปริมาณฝนจะเพิ่มมากขึ้นและกระจายพื้นที่มากยิ่งขึ้น